เรื่องน้ำอ่ะสวัสดีครับวันนี้รายงานจากน้ำตกอิสกันดานะครับทางลงจากคาเมรอนไปเจสซิ่งนะครับผมก็เป็นน้ำตกธรรมชาติที่มีน้ำตลอดทั้งปีนะครับผมเดี๋ยวขึ้นมาทั้งบนสุดนะครับเดี๋ยวถ่ายดูบรรยากาศโดยรวมนะครับว่าน้ำตกแห่งนี้สวยแค่ไหนนะครับมาเลเซียนะครับทางขึ้นมานะครับผมก็รายงานจากมาเลเซียนะครับ